สวัสดีครับพี่Channel ครับวันนี้ผมมีแผ่นรองเมาส์นะครับจากแบรนด์แผ่นรองเมาส์ตัวพ่อคือ X-Ray Pad นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นแผ่นกระจกนะครับแล้วก็เป็นแผ่นสลิมรุ่นแรกของแบรนด์ X-Ray Pad ด้วยซึ่งอันนี้ส่วนตัวนะครับความเห็นของผมอันนี้ส่วนตัวเลยผมมีความรู้สึกว่าถ้าเราจะซื้อเกมมิ่งเกียร์เราก็ควรจะต้องซื้อจากแบรนด์ที่เขามีความเชี่ยวชาญในสิ่งนั้นๆซึ่งแบรนด์ X-Ray Pad เนี่ยเขาทำแผ่นรองเมาส์มาหลาย10รุ่นมากรวมถึงเมาส์ฟีดเช่นกันซึ่งโดยส่วนมากเราก็จะเห็นแต่พวกแผ่นผ้าใช่ไหมตอนนี้เขาทำแผ่นกระจกนะครับแล้วก็ตัวนี้ครับ X-Ray Pad Not นะครับแล้วเขาจะมี2ความเร็วให้เลือกนะครับคือสายคอนโทรลกับสายสปีดแล้วก็ตัวที่อยู่ในมือผมคือแผ่นสายสปีดนะครับคลิปวันนี้จะมาเล่าความรู้สึกในการใช้งานจริงเจ้าแผ่นตัวนี้ให้ฟังกันแล้วก็อยากจะแนะนำคร่าวๆด้วยนะครับว่าเพื่อนๆควรจะเลือกแผ่นตัวไหนดีอย่างแรกเลยครับตัวโทนสีครับคือแผ่นตัวเนี้ยเขาจะออกแนวขาวๆหน่อยขาวๆฟ้าๆหน่อยแผ่นค่อนข้างมีความคลีนมีความสะอาดมากๆนะครับผมอยากจะให้ดูตัวแพ็กเกจก่อนตัวแพ็กเกจค่อนข้างใหญ่เพื่อนๆดูความหนาของกล่องจริงๆแผ่นมันนิดเดียวเองนะครับแต่กล่องโคตรใหญ่นะครับแล้วก็นี่เป็นหน้าตาตัวแพ็กเกจเขาจะมีการเปิด2ชั้นครับมีดีเทลลูกเล่นอะไรเยอะแยะเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้ครับชื่อแบรนด์ X-Ray Pad แล้วก็ที่เขา X ตรงเนี้ยน่าจะเป็นชื่อศิลปินหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะไม่มีข้อมูลเลยนะครับแล้วก็เขาจะเขียนว่าก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 2003 นะครับก็ปีนี้ 2026 ก็นั่นแหละ20 กว่าปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นความรู้ X-Ray Pad เขาจะแน่นมากซึ่งของในกล่องให้อะไรมาเพียบเลยนะครับอย่างแรกคือเจ้าน็อตตัวนี้นะครับเขาจะมีอยู่2ไซส์ครับคือ420คูณ360แล้วก็อีกไซส์หนึ่งคือไซส์นี้นะครับ490คูณ420มิลถ้าผมแนะนำนะผมแนะนำไซส์แบบนี้ดีกว่าเพราะว่ามันเป็นไซส์มาตรฐานนะคืออีกไซส์หนึ่งผมรู้สึกว่ามันเล็กเกินไปไซส์เนี่ยคิดว่ากำลังพอดีนะครับแล้วก็เขาจะมี2ความเร็วให้เลือกนะครับคือ CR คือสายคอนโทรลแล้วก็ตัวนี้ครับ SP คือสายสปีดนะครับอันนี้เป็นแผ่นสายสปีดแล้วก็อันนี้เป็นน่าจะเป็นเหมือนการ์ดสะสมนะครับเป็นพลาสติกเคลือบแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นตั้งโชว์สวยๆแล้วก็แผ่นนี้ครับมันจะเป็นน้ำหอมนะหอมอ่ะกลิ่นอะไรวะแล้วก็จะเป็นผ้านะครับไมโครไฟเบอร์ไว้เช็ดแผ่นรองเมาส์ให้ปลอกแขนมาด้วยแล้วก็เซตฟีดเมาส์ครับทั้ง7 Air แล้วก็ Obsidian Air นะครับแล้วก็ถ้าซื้อตอนนี้ครับร้านไมมอยเขาจะให้ตัวนี้มาครับเป็น U9 นะครับ U9 Air Skate เป็นสเก็ตตัวใหม่ของ X-Ray Pad นะครับแล้วก็จะเป็นสเก็ตออกแนวคอนโทรลนิดๆแต่จุดเด่นของตัวนี้เลยคือมีความคงทนกว่ารุ่นอื่นๆมากน่าจะใช้คำว่าได้ประมาณ5เท่าเลยสามารถใช้งานได้นานกว่ารุ่นอื่นๆประมาณ5เท่าได้เลยนะครับจากที่เขามีการทดสอบนะอันนี้เขาทดสอบจริงนะครับเขาก็จะใช้เครื่องทดสอบครับแล้วก็มีการถลายมีการกลายเสียดสีกับแผ่นรองเมาส์นะครับเจ้าตัวนี้มีความคงทนนานที่สุดนะครับแล้วก็ประมาณ5เท่าได้เลยแหละวัสดุแน่นอนครับเป็นกระจกนิรภัยนะครับแล้วก็มีความหนาประมาณ2มิลถือว่าเป็นแผ่นที่สลิมนะครับเป็นแผ่นที่บางเหมือนกันแล้วก็เรื่องลวดลายดูเอาว่าสวยไหมมันจะออกแนวแบบคลีนขาวๆเลยอันนี้ผมเปิดไฟมันอาจจะดูไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับแต่ลวดลายมีความชัดเจนมากผมขอซูมให้เพื่อนดูแล้วกันนะดีเทลต่างๆผมรู้สึกว่าชัดเจนดีนะครับแล้วก็ตรงขอบตรงนี้เขาบอกว่ามันจะเป็นขอบที่มีความเฉียงลงนะครับ45องศาเวลาเอาแขนเสียดสีจะไม่รู้สึกระคายเคืองซึ่งก็เป็นอย่างนั้นนะครับแล้วก็กว่าจะออกมาเป็นเจ้าน็อตตัวนี้นะครับ X-Ray Pad เนี่ยเขาได้ให้ผู้เชี่ยวชาญ30ท่านนะครับซึ่งหนึ่งในนั้นก็ไม่มีผมนะครับซึ่งผู้เชี่ยวชาญทั้ง30ท่านนะครับก็ทดสอบตัวกระจกเนี่ยประมาณ300แผ่นนะครับแล้วก็ระยะเวลาการทดสอบประมาณ 21,600 นาทีนะครับกว่าจะออกมาเป็นเจ้าน็อตตัวนี้ครับนั่นแปลว่า X-Ray Pad เขาจริงจังมากเขาไม่ได้แบบแค่หากระจกมาแล้วก็เอาลวดลายมาแปะไม่ใช่เขามีการเทสมีการทดสอบนะครับซึ่งอันนี้ผมค่อนข้างชื่นชมแบรนด์แบบนี้นะแบรนด์ที่แบบเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านหนึ่งไปเลยเพราะเราสังเกตนะครับ X-Ray Pad ก็จะทำแค่แผ่นรองเมาส์กับพวกสเก็ตเมาส์ใช่ไหมไม่ได้มีพวกคีย์บอร์ดไม่ได้มีเมาส์ซึ่งเขาความรู้แน่นมากนะครับส่วนพื้นด้านหลังครับเป็นซิลิโคนเหนียวนะครับแล้วก็จะมีโลโก้ X-Ray Pad แล้วก็เขาจะเป็นลายคอนทัวร์เป็นลายแบบภูมิประเทศก็วัสดุตรงนี้เก็บฝุ่นเหมือนกันนะถ้าเกิดโต๊ะใครมีฝุ่นเยอะเวลาวางลงไปฝุ่นจะติดกับตรงนี้เลยนะครับมีความเหนียวเพราะฉะนั้นตัวแผ่นมันไม่เลื่อนแน่นอนนะครับวางไว้กับโต๊ะค่อนข้างมีความหนึบพอสมควรเลยแล้วก็ผิวของกระจกตัวนี้เขามีการเคลือบนาโนโคตติ้งนะครับคือสายสปีดส่วนมากเขาจะมีการเคลือบมาเพื่อความลื่นนะครับความลื่นที่สุดนะครับแต่ตัวแผ่นสายคอนโทรลเขาจะไม่มีการเคลือบนะครับไม่มีสารเคลือบนะครับมันก็จะมีความคงทนมากกว่าสายสปีดคือสายสปีดตามข้อมูลที่ทาง X-Ray Pad ลงไว้นะครับช่วงพีคของแผ่นรองเมาส์ตัวนี้คือ 6-12 เดือนมันจะมีความลื่นมากมีความพีคมากแต่พอหลังจาก12 เดือนความเร็วก็น่าจะตกลงนะครับซึ่งอันนี้น่าจะเป็นเรื่องปกติของพวก
กแผ่นรองเมาส์ที่มันมีการเคลือบมานะอีกหนึ่งเรื่องที่ผมชื่นชมเลยคือ texture ตัวนี้ครับเขาทำได้ดีมากๆ texture เนี่ยเวลาเอามือลูบเราจะรู้สึกถึงความเรียบนะครับเราจะไม่รู้สึกว่ามันเป็นเม็ดทรายละเอียดไม่ใช่นะครับมันจะเนียนไปเลยตัวนี้จะเนียนไปเลยนะครับแล้วก็อย่างที่บอกแผ่นตัวเนี้ยเป็นแผ่นสายสปีดนะครับแต่เป็นสปีดที่มีแรงหยุดประมาณหนึ่งแบบคือแบบไม่ได้ลื่นจนหยุดไม่อยู่อ่ะคือผมเคยใช้แผ่นสปีดตัวอื่นมานะเวลาเราจะเบรกตัวเมาส์มันก็อาจจะมีการแบบขยึกนิดนึงอ่ะคือแบบเบรกแล้วไม่นิ่งอ่ะเบรกแล้วเมาส์ไม่นิ่งอ่ะแต่ตัวนี้เบรกแล้วเมาส์นิ่งนะครับคือส่วนตัวนะอย่างที่รู้กันผมเป็นคนที่เล่นเมาส์ช้านะครับแล้วก็เป็นคนที่ชอบแผ่นสายคอนโทรลนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของแรงหยุดผมจะให้ความสำคัญมากๆตัวนี้เร็วก็จริงแต่ยังมีแรงหยุดอยู่อันนี้ผมค่อนข้างชื่นชมถ้าตีความเร็วเป็นตัวเลขนะผมให้อยู่ที่ประมาณ 8.5 เต็ม 10ประมาณ 8.5 เต็ม 10คือเร็วแต่แบบไม่ได้เร็วจนเบรกไม่อยู่ประมาณนั้นนะครับแล้วก็ด้วยความที่เป็น X-ray pad นะครับเขาก็ทำฟิตเมาส์นะครับทำพวกดอทต่างๆนะครับ Jet Air Obsidian Air นะครับแล้วก็ตัวล่าสุดอย่างที่บอกนะครับ U9 Air ตัวนี้ความเร็วเปรียบเทียบประมาณนี้เลยนะครับซึ่งอันที่ผมเปรียบเทียบเนี่ยผมรู้สึกว่ามันอาจจะอ้างอิงได้ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะเพราะว่าด้วยความที่เป็นแผ่นกระจกมันมีความลื่นอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นความเร็วมันอาจจะต่างกันนิดเดียวหรืออาจจะดูไม่ต่างกันเลยนะครับอันนี้มันเป็นเรื่องปกติถ้าเกิดเราทดสอบแบบนี้นะแต่ผมแค่อยากจะเอามากลายให้ดูว่ามันมีความต่างกันนิดนะก็อย่างที่เราเห็นนะครับตัวฟีดจากโรงงานเนี่ยจะมีความช้าที่สุดนะครับอันนี้เรื่องปกตินะครับแล้วก็ตัว Jet Air จะมีความไวที่สุดนะครับแล้วก็น้องใหม่ตัวนี้ครับ U9 จะมีความช้าที่สุดแต่มันไม่ใช่ความช้าแบบหนืดคือมันช้ากว่าตัวอื่นแต่ไม่ได้ช้าแบบหนืดพูดงี้ดีกว่าแต่จุดเด่นจริงๆของ U9 Air คือเรื่องของความทนนะครับอย่างที่ผมเล่าไปตอนต้นคลิปครับตัวนี้มีความทนกว่าวัสดุอื่นๆมากใช้คำว่ามากๆเลยดีกว่าเอาจริงๆนะครับผมก็อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆเปลี่ยนเป็นฟีดของ X-ray pad นั่นแหละเพราะว่านอกจากมันจะได้ความเร็วที่สม่ำเสมอแล้วมันจะมีเรื่องของความเงียบในการเวลาเรากลายนะครับเสียงมันจะไม่ดังเกินไปนะครับมันจะมีความเก็บเสียงนิดๆนะครับเพราะว่าวัสดุข้างในเขาจะเหมือนเป็นโฟม2ชั้นนะมันจะมีความดูดซับเสียงนิดนึงแล้วก็เรื่องพื้นฐานเลยนะครับถ้าเกิดอยากจะให้เมาส์เร็วก็ติดแค่4จุดก็พอนะครับหรือว่าถ้าเกิดอยากจะเพิ่มความคอนโทรลนิดนึงก็แปะเพิ่มไปนะครับอาจจะเป็น4เป็น8ไปเลยนะครับความรู้สึกในการใช้งานจริงนะครับโอเวอร์วอทก่อนแล้วกันคือก็เหมาะกับพวกแผ่นกระจกมากที่สุดนะครับเพราะว่าเป็นเกมแนวแพ็กกิ้งบอกเลยโคตรลื่นโคตรมันนะครับแล้วก็ส่วนตัวแล้วผมเป็นคนที่อย่างที่บอกผมชอบหยุดเมาส์ผมเป็นคนที่เล่นเมาส์ช้านะครับเป็นสายคอนโทรลนะครับไปเล่นโอเวอร์วอทมารู้สึกเบรกค่อนข้างดีเบรกหนึบเลยนะครับแล้วก็ความลื่นของเขาอันนี้หายห่วงอยู่แล้วนะครับแทร็กเป้าลากเป้าอะไรค่อนข้างโอเคมากๆส่วน Valorant นะครับเกมที่ต้องอาศัยความคอนโทรลสูงนะครับจริงๆผมรู้สึกว่าแผ่นกระจกมันอาจจะไม่ได้เหมาะกับ Valorant เท่าไหร่นะแต่เท่าที่ไปเทสมาไปเล่นมารู้สึกโอเคครับสามารถเอาตัวรอดได้แล้วก็แรงเบรกมีพอสมควรครับแล้วก็จะมีอีกหนึ่งเรื่องสำคัญที่ผมให้ความสำคัญมากๆคือเรื่องของเวลาแขนเราเหงื่อออกเวลาใช้กับแผ่นตัวนี้มันหนืดไหมคือตัวเนี้ยเขามีการเคลือบนาโนโคตติ้งมานะครับตัวแผ่นคอนโทรลผมไม่เคยใช้ผมขอเว้นไว้ละกันตัวนี้มีการเคลือบนาโนโคตติ้งมาถามว่าเวลาถ้าเกิดแขนแบบมีความชื้นมีเหงื่อมาเสียดสีหนืดไหมขอตอบว่าหนืดอันนี้ผมเทสเองเลยมันมีความหนืดแต่มันจะหนืดช่วงระยะเวลาช่วงแรกๆนะครับพอใช้เวลาไปสักพักแขนเราเริ่มมีความแห้งเหงื่อเริ่มระเหยออกไปหลังจากนั้นตัวแผ่นจะมีความเนียนสม่ำเสมอเลยจะไม่เกิดอาการเหนียวไม่เกิดอาการหนืดซึ่งอันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของผิวโคตติ้งตรงนี้ด้วยแหละคือผิวตัวเนี้ยมันกันน้ำนะครับถ้าเกิดเราเทน้ำลงไปน้ำมันจะเป็นหยดๆเลยมันจะมีการกันน้ำกันพวกคราบน้ำมันต่างๆนะครับซึ่งอันเนี้ยผมคิดว่าเป็นข้อดีแล้วก็ผมให้ความสำคัญมากๆกับสิ่งนี้นะครับแล้วก็จริงๆแล้วเขามีปลอกแขนให้นะถ้าเกิดใครแบบไม่อยากจะหนืดเลยก็ใส่ปลอกแขนแล้วกันแต่ส่วนตัวผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบใส่ปลอกแขนเท่าไหร่คำแนะนำในการเลือกด้วยความที่เขามีความเร็วคอนโทรลกับสปีดผมคิดว่าน่าจะเลือกไม่ยากคนที่ชอบแท็กชอบลากเป้าเป็นหลักนะครับเล่น Overwatch เล่น Call of Duty เล่น Apex เล่น Marvel Rivals ผมคิดว่าไปทางสปีดเลยโอเคมากหรือว่าถ้าเกิดคนเล่นแบบพวก Valorant ชอบเล่นช้าๆผมคิดว่าคอนโทรลก็น่าจะโอเคแต่ส่วนตัวผมนะผมก็รู้สึกว่า Valorant มันไม่ค่อยเหมาะกับแผ่นกระจกเท่าไหร่แล้วก็อย่าลืมนะครับเขาให้ของแรมาด้วยนะครับทั้ง Jet Air Obsidian Air แล้วก็ U9 Air นะครับก็มาใส่แล้วก็ลองปรับให้มันเข้ากับสไตล์การเล่นของเราแล้วกันอยากได้ลื่นๆแปะน้อยๆนะครับอยากได้คอนโทรลมากขึ้นแปะเยอะๆนะครับแล้วก็เขามี3ความเร็วให้เลือกนะครับช้ากลางแล้วก็เร็วนะครับเลือกให้เหมาะกับตัวเราแล้วกันซึ่งถ้าใครสนใจครับผมปักตะกร้าไปแล้วนะครับไมมอสนำเข้ามาขายทั้งรุ่นคอนโทรลแล้วก็รุ่นสปีดเลยนะครับ
ผมคิดว่าเป็นแผ่นที่สมควรแก่การเสียตังค์นะครับเพราะว่าด้วยความที่เป็น X-Ray Pad อ่ะเขาขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องของแผ่นรองเมาส์เขามีความรู้มากมายนะครับแล้วก็แผ่นตัวนี้กว่าจะได้เจ้าน็อตตัวนี้นะครับมันไม่ใช่ง่ายเลยครับเขามีการทดสอบเยอะมากนะครับก็ผมคิดว่าเป็น1แผ่นที่สมควรเก็บนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครชอบรุ่นลายแบบนี้นะครับซื้อไปประดับโต๊ะก็ไม่เสียหายนะ